รมรบพิเศษที่ 3 Third Special Forces Group Airborne ทำการฝึกให้กับชุดรบกองพลน้อยที่ 1 กองพลภูเขาที่ 10 First Brigade Combat Team 10th Mountain Division ในปฏิบัติการสู้รบระยะประชิด Close Quarter Battle Operations 18 พฤษภาคม 2023 ในค่ายทหารบกฟอร์ตดรัมรัฐนิวยอร์กการฝึกอบรมนี้สอนทหารถึงวิธีการลาดตระเวนรูปแบบใหม่การบุกเข้าอาคารในสถานการณ์ต่อสู้และให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีดำเนินการชุดภารกิจของพวกเขาทหารจากกองบังคับการและกองบังคับการกองร้อยกองพันที่ 3 กรมปืนใหญ่สนามที่ 6 ชุดรบกองพลน้อยที่ 1 Headquarters and Headquarters Battery 3rd Battalion 6th Field Artillery 36 FA First Brigade Combat Teamชุดรบที่รวมอยู่ในการฝึกคือการปฏิบัติการรบระยะประชิดพร้อมการสาธิตการลาดตระเวนแบบทหารราบในเหตุการณ์จำลองการสู้รบและการสอนการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับวิธีดำเนินกลยุทธ์ในสภาพแวดล้อมระยะประชิดการฝึกอบรมดังกล่าวเปิดโอกาสให้หน่วยทหารภูเขาที่ 10ได้ฝึกกับกองกำลังหน่วยรบพิเศษหน่วยทหารภูเขาที่ 10เป็นหน่วยทหารภูเขาที่สังกัดกองทัพบกสหรัฐมีกำลังรบในขนาดกองพลชำนาญการรบในพื้นที่ภูเขาที่ราบสูงทุกสภาพภูมิอากาศเช่นที่หนาวเย็นมีหิมะปกคลุมหรือป่าร้อนชื้นรวมถึงทะเลทรายเป็นหน่วยทหารแบบทหารราบเบา Light Infantry ในหน่วยนี้สารวัตรทหารได้รับการฝึกจู่โจมชิงตัวประกันแบบหลักสูตรสวาทและนอกจากนี้ยังมีหน่วยรบพิเศษที่เรียกว่า LRSU หรือ LASU Long Range Surveillance หน่วยเฝ้าตรวจลาดตระเวนระยะไกลซึ่งเป็นหน่วยลับใช้ในภารกิจการลาดตระเวนหาข่าวระยะไกลและเฝ้าตรวจเครื่องหมายประจำหน่วยทหารภูเขานี้เป็นรูปดาบปลายปืนไขว้แทนตัว X ในอักษรโรมันที่หมายถึง 10 Team Mountain หน่วยทหารภูเขาทหารชุดร่วมแบบบูรณาการที่มีหลายส่วนประกอบที่ประกอบด้วยทหารราบนักบินพลเรือนและพันธมิตรระดับภูมิภาคเตรียมกองกำลังพร้อมตอบโต้ทั่วโลกที่พร้อมรบตามคำสั่งวางกำลังเป็นหน่วยรบนอกประเทศที่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและดำเนินการปฏิบัติการทางบกที่เป็นเอกภาพเพื่อสนับสนุนกองกำลังร่วมเพื่อชัยชนะในโลกที่ซับซ้อนฟอร์ตดรัมนิวยอร์ก19 พฤษภาคม 2023 Go Right ได้ยินจากทุกมุมในสนามฝึกระยะประชิดที่ฟอร์ตดรัมรัฐนิวยอร์กเป็นทหารจาก First Brigade Combat Team 10th Mountain Division ได้รับการฝึกในวันที่ 18 พฤษภาคม 2023 จากทหารจากกรมรบพิเศษที่ 3 ส่งทางอากาศทหารจากกรมรบพิเศษที่ 3 ฝึกฝนนักรบจาก First BCT กองพลภูเขาที่ 10 ในปฏิบัติการรบระยะประชิดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาการฝึกนี้ไม่ใช่แค่เคลื่อนที่ผ่านบ้านและยิงใส่เป้าหมายเท่านั้นนายทหารชำนาญพิเศษเฉพาะด้าน Chief Warrant Officer 2 Michael Slaby ผู้บังคับหน่วยแยกทางยุทธการ Alpha Detachment Commander Operational Detachment Alpha 3112 กรมรบพิเศษที่ 3 กล่าวนอกจากนี้ยังนำกระบวนการวางแผนที่เราสอนพวกเขาไปใช้ปฏิบัติตลอดทั้งสัปดาห์อีเวนต์ดังกล่าวได้ฝึกอบรมสมาชิก Fire Support Teams ชุดสนับสนุนการยิงจากกองพันที่ 3 กรมทหารปืนใหญ่สนามที่ 6 First BCT การฝึกอบรมยังเปิดโอกาสให้ทหารในรูปขบวนได้โต้ตอบและเรียนรู้จากหน่วยปฏิบัติการพิเศษนี่เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา Specialist Kevin Brown Forward Observer ผู้ตรวจการหน้า 36 Field Artillery Regiment กล่าวการได้พบปะกับคนเหล่านี้และเรียนรู้เกี่ยวกับสายงานหน้าที่ของพวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถตามภารกิจของเราเท่านั้นแต่ยังกระตุ้นให้เราเติบโตต่อไปเราไม่ใช่ทหารคนเดียวในรูปขบวนที่รู้สึกถึงผลกระทบอันแน่นแฟ้นจากการทำงานร่วมกับ Special Forces Group ต่อหน่วยทหาร 36 FA และ First BCT First Lieutenant Evan Daisy Fire Support Officer จาก 36 FA กล่าวว่าเขารู้สึกว่าการฝึกนี้ช่วยเสริมความสามารถในการรบของทหารในหน่วยของเรานี่เป็นการเร่งรัดกระบวนการเรียนรู้โดยรวมของเราและไม่เพียงเสริมสร้างการดำเนินการเฉพาะของชุดทักษะประจำของเราเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงทักษะที่เรากำลังเรียนรู้ที่นี่ในวันนี้เดซี่กล่าวในขณะที่การฝึกได้รับการออกแบบเพื่อสร้างชุดภารกิจและความสามารถในการรบมันยังสร้างความสามัคคีของหน่วยในลำดับล่างสุดอีกด้วยทหารที่เกี่ยวข้องกับการฝึกกล่าวว่าความพยายามนี้ประสบผลสำเร็จ
พวกเขากำลังทำผิดพลาดทั้งหมดที่พวกเขาต้องทำร่วมกันพวกเขาทั้งหมดเรียนรู้ร่วมกันไมเคิลสเลบี้กล่าวผลก็คือพวกเขากำลังก้าวหน้าไปในอัตราหรือค่าความสามารถเดียวกันโดยไม่คำนึงถึงลำดับหรือหน้าที่และนั่นคือจุดที่ความสามัคคีของทีมถูกสร้างขึ้นเดซี่และบราวน์ยังยืนยันถึงความสำเร็จของความพยายามในการฝึกซ้อมครั้งนี้เดซี่กล่าวว่าเขาประทับใจกับความสามารถของกรมรบพิเศษที่ 3ในการสอนทุกระดับเพื่อสร้างความสามัคคีนั้นผู้ปฏิบัติจากกรมที่ 3จะทำงานร่วมกับใครก็ได้ตั้งแต่10 ตรีไปจนถึง100 โทเขากล่าวมันทำให้เป็นเรื่องง่ายมากที่จะสร้างทีมเหล่านั้นเมื่อมีโอกาสเปิดกว้างสำหรับการฝึกฝนบราวน์กล่าวว่าเขาสนุกกับโอกาสที่ได้รับการฝึกอบรมเพื่อนำหน่วยของเขามารวมกันในสภาพแวดล้อมที่มีลักษณะเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์เป็นเรื่องดีที่ได้ฝึกฝนร่วมกับ Fire Support Team ของเราอีกครั้งหลังกลับจากการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังเขากล่าวเราค่อนข้างกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบเพียงทำสิ่งจำเป็นหลังการเข้าวางกำลังแต่การฝึกเหล่านี้ช่วยให้เรามารวมตัวกันและสร้างสายสัมพันธ์เหล่านั้นได้มากขึ้นในสภาพแวดล้อมการต่อสู้การฝึกอบรมเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อทหารกองพลทหารภูเขาที่ 10เท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มพูนทักษะของทหารจากกรมรบพิเศษที่ 3ด้วยนี่เป็นการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราเช่นกันและเรามักจะมองหาโอกาสที่จะฝึกซ้อมในรูปแบบเดียวกันนี้สเลบี้กล่าวสิ่งที่หน่วยรบพิเศษทำเป็นหลักในการประจำการคือการทำงานร่วมกับกองกำลังพันธมิตรดังนั้นนี่จึงเป็นการฝึกอบรมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราในขณะที่เราได้สอนหน่วยทหารอื่นถึงวิธีปฏิบัติงานเหล่านี้ก่อนดำเนินการ CQB ผู้โจมตีจะต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถและตำแหน่งของฝ่ายตั้งรับตลอดจนการปรากฏตัวและตำแหน่งของพลเรือนผู้ที่ไม่ได้ต่อสู้หรือตัวประกันฝ่ายตั้งรับอาจทำเช่นเดียวกันวิธีการรวบรวมข่าวกรองอาจรวมถึงการเจรจาการเฝ้าระวังการซักถามบุคคลที่อาจมีข่าวกรองเช่นตัวประกันที่หลบหนีหรือการปรึกษาแผนที่ของพื้นที่เป้าหมายผู้โจมตีจัดระเบียบตัวเองวางแผนและหารือเกี่ยวกับแผนการที่เสนอโดยสรุปการกระทำและความรับผิดชอบของแต่ละทีมและสมาชิกสถานที่พื้นที่การยิงและงานที่สำคัญแม้กระทั่งการจัดวางตำแหน่งแบบผนังต่อผนังและแบบประตูต่อประตูของวัตถุประสงค์ที่มีอยู่เนื่องจากผู้โจมตีมักได้รับการฝึกอบรมเฉพาะทางอยู่แล้วการปฏิบัติการจึงขึ้นอยู่กับขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือกฎการปะทะที่เข้าใจกันดีและกำหนดไว้ล่วงหน้าเมื่อมีเวลาเตรียมการพอสมควรผู้โจมตีอาจพยายามปิดล้อมเจรจาหาข้อยุติอย่างสันติหรือแม้กระทั่งดำเนินการฝึกซ้อมในพื้นที่จำลองของพื้นที่เป้าหมายอย่างไรก็ตามหากมีเวลาหรือทรัพยากรไม่เพียงพอผู้โจมตีต้องใช้ความรู้ที่มีอยู่เพื่อรับมือกับสถานการณ์ในการดำเนินงาน CQB มักจะมีการกำหนดขอบเขตรอบพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตั้งรับหลบหนีหยุดความช่วยเหลือใดๆที่พวกเขาอาจร้องขอไม่ให้ไปถึงพวกเขาเฝ้าดูฝ่ายตั้งรับจากหลายๆมุมและป้องกันไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่และอาจโดนลูกหลงได้ขนาดของวงล้อมและแนวอาณาเขตปะทะอาจมีตั้งแต่บริเวณใกล้เคียงไปจนถึงหลายช่วงตึกของเมืองอย่างไรก็ตามในบางสถานการณ์เช่นสงครามในเมืองที่กำลังดำเนินอยู่ขอบเขตอาจเป็นไปไม่ได้หรือไม่สามารถทำได้ด้วยเวลาและกำลังพลสำหรับทำการรบบางครั้งอาจมีความพยายามเจรจาระหว่างฝ่ายโจมตีและฝ่ายตั้งรับก่อนหรือโดยทันทีก่อนที่จะบุกเข้าโดยมีจุดประสงค์เพื่อบีบบังคับให้ฝ่ายตั้งรับยอมจำนนจำกัดจำนวนของพวกเขาโดยไม่ให้ถึงแก่ชีวิตเพื่อความมั่นใจในการปล่อยตัวประกันหรือผู้ที่ไม่ได้ต่อสู้อย่างปลอดภัยหรืออย่างน้อยก็ดึงฝ่ายตั้งรับให้ตกอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบแม้ว่ากลยุทธ์นี้มักเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายกองทัพอาจทำเช่นนี้เมื่อเผชิญกับพื้นที่ที่มีพลเรือนผู้ไม่ต่อสู้เช่นระหว่างการจู่โจมในบริเวณที่พักของอาบูบักอัลบักจาดีผู้ปฏิบัติการหน่วยเดลต้าโฟร์สของอเมริกาได้ปิดล้อมบริเวณดังกล่าวและสั่งให้ผู้ที่อยู่ภายในออกมาโดยสื่อสารเป็นภาษาอาหรับิกซึ่งทำให้ประสบความสำเร็จในการสกัดและรักษาความปลอดภัยของพลเรือนจำนวนหนึ่งจากบริเวณดังกล่าวและแยกพวกเขาออกจากศัตรูก่อนที่จะบุกเข้าไป U.S. Army Video and Story by Specialist Kate Bowers 27 Public Affairs Detachment หน่วยกิจการสาธารณะที่ 27 เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์He's gonna give a squeeze. Going in, clearing the room, exactly the same as the room before. Your corners, get your point of domination.
So when you're coming up, come up, punch straight out. Now sit. Yes. This is for pressure, right? Yes, there. Better, much better. Good, good. Getting a good snapshot of this room. There you go. Good. What up? Y'all feeling good? Good. Slowly getting it. Make sure y'all slow down. But now, So, enter the room. 4-man stack. If you're going up here, right? Yep. Boom. 2-man. Where's 2-man going? oh, right. Walking that door down. 1 and 2, just gonna fall into the side. So, if you got another room or hallway, whatever, you still continue. Clear, it's clear. Go back to the building. Look at that building. Right here, right? So imagine it's and you're gonna call go right. 2-man, look at each other in the back. And then That type of learner, like where I need to see it drawn out in front of me so I can act, right? And then I actually do it. Like it just like clicks in my brain a little bit better. Learn like that where you That's pretty good. All right, one more.